ครับพี่น้องวันนี้เข้าสิมากินนาการหมูแล้วครับนี่ครับจากตลาดนาการหมูเราเชฟเราเราเห็นให้กินติดไม่รู้ว่าเราหรือเปล่านี่รู้ว่าเราคนกับโต๊ะดีครับเห็นบอกว่าโต๊ะกับมาตรการโต๊ะกับตกครับตกคนโต๊ะครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินราคาที่มีส่วนด้วยกันเหรอครับที่ครับเขาก็จะมักก็จะเป็นมักให้พี่น้องมาเลือกครับฮะกดไว้บอกอันแล้วอันมักอย่างวันนี้ย่างไอ้หน้ากากหมูนะครับหน้ากากหมูครับอย่างไรพี่น้องมึงกินด้วยกันด้วยครับเชฟเป่ารับทุกคนพร้อมรับทุกอย่างทุกไม้เนี่ยบางทุกคนอ๋อไลฟ์คนโอเคครับบางต้องเจอรอไกลแดนเชิดอ๋อเข้าใจแล้วนี่ครับโอเคครับบางด้วยนะครับนี่ครับโอเคต้องดูมัดด้วยครับเพราะว่าโอเคครับอันนี้เลยตั้มหมูพริกชาครับตั้มหมูพริกชาครับแต่หมูยังมาท่านมักไม่ทำเขาไปซื้อของมักเยอะก่อนหอยเหลือบผ่าซอสหอยนางรมรสซอสหอยนะครับติดตามได้นะครับ เปาอยู่เนี่ยแหละอังเปาเบารัตนบุรีครับอังเปาเบารัตนบุรีครับรัตนบุรีนะครับผมช่อง YouTube นะฮะช่วยกันติดตามหน่อยนะครับผมถ้าเฟซชื่อมหาชนต้นแต่ครับนี่ครับเขาต้องตั้มหมูพริกครับไปเรื่อยๆครับบ่ฟ้าครับวันนี้ฝนตกด้วยนะฮะดูบรรยากาศครับผมตกอากาศดีนะครับเสือครับวันนี้นะครับพอดีพอไฟทาแล้วครับให้หมดคือบุเลื่อนไปนะมันบุฮ้อนบ่บุฮ้อนบ่นี่ครับพกน่ารักพูดครับเห็นบ่ครับพกครับน่ารักจัดครับคุกชายโสดตั้มมงคุงคุกนี่ก็จะได้คิดมามาก2 คำนะครับคุกนี่มีแร่เนื้อครับแต่เท่านี้คนเท่านี้มันก็กินแร่ครับคนเท่านี้เขากินนี่อยู่แต่หลังบ้านครับมันมีสุสานเขาประกาศกินครับนี่ครับตั้มนี่ครับว่าคุกง่ายครับตั้มครับตั้มไม่แห้งจะได้คุกกับโปรตีนหรอกครับโคกหินครับตับก้อนใส่แบบพริกเพิ่มครับวันนี้ขึ้นที่น้อยครับใส่กระเทียมน้อยๆพ่อครับเปลี่ยนโคกไหมล่ะครับพวกนั้นมันน้อยพอครับตั้มยากครับเอามะนาวครับคนเลยนี่ครับมะนาวตั้มนี่ครับสูตรนี้สูตรอีสานนะครับผมสูตรอีสานครับวิธีคนอีสานครับโอ้ดินไฟต้าแล้วต้องตั้มอย่างเย็นนะครับก็ที่อย่างต้องแบบใช้น้ำปลาครับอ๋อครับยกใส่เยอะน้อยครับครับเขาก็จะมีมะนาวคนมาตกอากาศก็ดีตรวจเด้อพี่น้องตรวจเด้อดีไปแล้ว
บอกเกลือเนี่ยครับเอาแต่น้ำมะนาวเม็ดกระบอกเลยครับผมใช่เลยครับเวลาครับ2-3 เวลาครับต้องอยู่พ่อครับแต่หมูมันเหมือนเดิมครับหมูยังไม่ทันมักเขาคือของมาอยู่ครับเนี่ย รอซอสหอยนางรม ก็พอครับนี่ครับพริกไทยครับพริกไทยแล้วก็รสดีครับพริกไทยดำครับนี่ครับตั้งไม่ต้องครับใช้น้ำลึกน้ำใช้น้อยครับนี่ครับตั้งครับจิ้มก็ครับอ๋อเรื่องของโกรธครับโอ้ เรื่องของเสียบเลยของหลวงเอาหนังป้านนิดหน่อยครับมีหนังป้านได้เลยครับเอาหนังป้านครับน้ำตาลหลายๆเลยครับน้ำตาลเมื่อวานเอามันทานมะนาวก็เลี้ยงกับข้าวนี่เลี้ยงรถถือของมาแล้วครับเอามาเร็วเร็วมาแล้วเอานี่ครับ เอาจัดแจงเอายังไงเห็นไหม ครับผม คนใหญ่ไม่มีคนเป็นคนเล็ก นี่ครับ ไม่ต้องกลัว ตอนนี้มันหวานนิดนึงครับ มีไม่ให้นะหายากดิไปรู้ป่ะดูกำลังหานี่อยู่นี่มีแต่ที่ลงไว้ดิได้แล้วสีตะเกียบนั่นน่ะ อุ้ยแตก จำหลวงพ่อเลยจะไปพิมพ์จะไปขายของญาติพี่น้องของเขาไหมหลวงพ่อไม่เคยได้อย่าไปขายเลยนะนี่เส้นนี้นั้นพอให้เพื่อนไว้นี่ไม่ถึงข้ามวันไปเอาคืนเราและออกมาถึงใครเห็นไม่ได้นะนะเอาไทยไล่สดเลยเอามันเข้าเลย เริ่มได้นะครับทำป้ายอีกนิดหน่อยก่อนโอเคเรามากันเป็นที่ครับ โอ้โหสีสันนะฮะ นี่ครับที่ร้านเมืองที่เราครับอันนี้เปลือกนี่เอาไว้ในกบก็เนี่ยครับมันมีขยะครับโอ้นี่ขยะอยู่นี่ครับนี่เปลือกครับนี่ขายอยู่นี่ครับนี่ครับถึงห้องมอกที่ครับพอถอดคอไฟเรื่องติดถอดเสื้อมันอากาศมันดีอยู่ การหน้า ทันครับ การหน้าค่าของบอกคุณเล่นนะ ปุ๊บนะครับใส่เลยครับคนละว่านะครับโอเคเลยนะครับควาลิตี้ได้ครับ แซ่บ โอเคครับนี่เราจะมามัดต่อเลยครับนะครับให้หลังซอสของมันนี่นะครับซอสภูเขาน้ำแดงอันนี้มือตายจังไหมครับวันนี้จากนครพนมครับจังมา32 ล้านครับผมมาพอกันมาพอเดือนหนึ่งครับเขาขั้นนี้ปั้นยังเลยครับ ครับยศห้วยโอ้ประธานฟ้าออกตรงนี้
ใต้อ๋อโอ้เสียงดังฟังชัดครับยกใส่ครับก็ครับอันนี้ยังไง สิงขาว ใส่หน่อยครับพอมีกินก็นี่ครับที่เด็ดอยู่นี่ครับดีครับพริกไทยดำครับสวยมันสอนกันเนาะเพื่อสวยไม่เท้ามาไม่เท้าดาวเนาะมือเล็กตัวนี้ครับเพื่อน้อยๆครับเยอะๆเพื่อนนี่เข้มแห้งใช่แล้วเลยครับป้ายเยอะครับเอามือกับย้ำเลยครับมันเขาอันนี้ครับโอ้เริ่มได้กินแล้วครับ ลืมหอมอ่ะ ปกติต้องตั้งมาเที่ยงเลยเนาะกี่คันตั้มเอาแบบง่ายๆนะครับแท่บ้านอันนี้ยังไง พริกป่นพริกขี้หนูโอ้ยกระดับเสียบมืออย่างเดียวเดี๋ยวเหลืองไม่มีครับง่ายๆซอสแม็กกี้อันนี้ไอโนโมโตะครับเป็นแต่น้อยๆบอกว่าโขกก็ ยังไงคุณรถบอสแซ่บอลนุ่มมากหนุ่ม นี่ครับน้ำตาลเป็นสินะเพราะต้องมักไว้วันนึงครับสักครับระยางครับเห็นไหมครับเต้าความยางครับเต้า เป็นทานเบิร์ดบดอ่ะ อะไรเหลืออยู่นี่น้อยอยู่โอเคครับมักยางวันนึงครับโอเค ร้อย เอาอย่าง เอาแล้ว โอเคครับในนะครับในก้านนะครับเท่ากันยางนึงครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับมากางหมูนะกางหมูมากินในกันเลยครับมักไว้พอประมาณนะครับนี่ครับโอ้พอดียางเดียวยางบดแล้วครับหลายบดโอเคครับมีแล้วครับโอเคครับนะครับ ดู โอ้ยเหี้ยจ่อยหาเด็กด่ามึงเอ้ยนี่ เกือบเลยครับเป็นยังดอกคนอีสานมันง่ายๆครับ ตะกี้แซ่ครับ เมื่อกี้ในขี่เพื่อทีได้บอกไปเหรอครับขี่บอกไปเดี๋ยวครับมันสดโอเคครับย่างไปเรื่อยๆครับท้ายมันสุกครับโอเคครับ เริ่ม โอเคครับสุกแล้วครับมาเด้อกินด้วยกันเด้อในก้านนะครับนี่ครับต้านเท่าต้านขนมเหมือน ขอโทษนะอันนี้ด้วยนี่เอานี่ด้วยนี่ครับนี่กิโลละ280ครับแต่ขีด30 บาทครับถ้าสนใจก็ครับทักเข้ามานะครับเดี๋ยวส่งถึงบ้านเลยครับ สนใจ ตะกัวป่าพังงาครับ แอดมาได้เลยครับ นี่ครับนี่ครับฟังจับมาเลยเนาะ นะครับในก้านนะครับอุ้ยหอนนักมัน กินเหล้ามาแล้ว นี่ครับพี่โอเคครับเขามาทำกินด้วยกันเด้อครับ นั่นอะไร อุ้ยแล้วก็อุ้ย นี่ยังไม่ได้รู้เจ้าอันนี้ โอ้นี่เป็นหมองที่ผมพูดนะครับ อันนี้ไม่ได้นะอันนี้ผมคนที่อยู่เลย จมูกครับจมูก อันนี้นี่ร้อยผมตายเราไม่ซื้อพ่อเลย ใช้ง่ายหรอกผม ผมไม่ตายหรอกถ้าผมไม่ดื้อผมไม่ใช่อย่างนี้ผมแต่ว่าลูกคนเดียวก็รู้อยู่แล้วเป็นยังไง
ผมรักเพื่อนนะ โอเคครับเดี๋ยวลองชิมก็ได้ ชิมก่อนนี่คนทำชิมก่อนเอาก่อนเอาคนละชิ้นนี่แซ่บบอกนัวว่ะ ใจก้านครับเนี่ย เป็นไรเป็นไร เอา นั่นนะ ไปก่อน สักตอนหนึงสักตอนหนึงตัวตอนนี้เลย มือ ครับ ทานรอทาน ครับคือวะครับคือวันนี่สุดยอดสุดยอด ไปครับ ว้าวนะครับมากินในกันเด้อครับนี่นี่ครับนี่งานกลางหมูครับโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดเด้อครับสวัสดีครับ